กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับผู้ชมครับสำหรับในช่วงนี้จะพาผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับท่านผู้ประกอบการท่านหนึ่งครับเขามีแนวความคิดในการสร้างโรงแรมสำหรับสัตว์เลี้ยงขึ้นมาน่าสนใจมากครับและกำลังกลายเป็นธุรกิจดาวรุ่งถามว่าเพราะอะไรครับเพราะทุกวันนี้คนนั้นหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็ทุ่มเทนะครับทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็เวลาอย่างเต็มที่ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเพราะเรารักเขามากขึ้นนะครับเปรียบเสมือนกับสมาชิกในครอบครัวอย่างไงงั้นซึ่งในช่วงนี้เองก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่เราจะเข้าไปพูดคุยกับท่านผู้บริหารว่าเขามองเห็นโอกาสในตลาดนี้อย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับความสนใจคือธุรกิจที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนที่รักสัตว์จึงเป็นที่มาของเพ t โฮเทลแบงกอกเป็นโรงแรมสัตว์สุดหรูที่มาพร้อมคอนเซปต์ว่า Luxury Hotel เพราะเจ้าของตั้งใจให้ที่นี่เป็นโรงแรมสัตว์ระดับ 5 ดาวไม่แพ้โรงแรมของคน โดยเน้นบริการและยกระดับการรับฝากให้ถูกสุขลักษณะทำให้มั่นใจได้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะมีความสุขกับโรงแรมแห่งนี้ระหว่างที่เจ้าของไม่อาจอยู่ด้วยได้ที่มาพร้อมกับบริการแบบจัดเต็มไม่แพ้โรงแรมของมนุษย์เลยทีเดียวเราจะเน้นวัสดุของดีกว่าเหมือนที่นอนเราจะมีที่นอนเลเท็กซ์ให้หมาอยู่ในห้องเลยแล้วก็มีน้ำจะเป็นฟิลเตอร์มินเนอรัลวอเตอร์ให้หมากับแมวดื่มอยู่แล้วคือลูกค้าแค่ต้องเอาอาหารแห้งหรืออาหารบาฟมาเราก็จะแช่ตู้เย็นให้คือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอาอาหารมากับอาจจะของเล่นนิดหน่อยมาครับสำหรับห้องพักที่เน้นบรรยากาศโปร่งออกแบบอย่างเป็นสัดส่วนแต่ละห้องมีพื้นที่กว้างขวางในโทนสีขาวและสว่างไสวโดยทุกห้องพักจะติดตั้งเครื่องฟอกอากาศเอาไว้พร้อมเปิดเครื่องปรับอากาศตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งค่าบริการจะคิดตามขนาดห้องพักที่เจ้าของเลือกหากพาสัตว์เลี้ยงมาเป็นครอบครัวสามารถเข้าพักรวมกันได้อัตราค่าบริการจะคิดราคาพิเศษอีกด้วยโดยพื้นที่ภายในของโรงแรมสัตว์แห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วนทั้งในส่วนของสุนัขหรือแมวรวมถึงสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆที่ผู้เลี้ยงนำมาใช้บริการอาทินกแฮมสเตอร์หรือแม้กระทั่งกระต่ายนอกจากนี้เพ t โฮเทลแบงกอกยังมีพื้นที่วิ่งเล่นทั้งแบบอินดอร์และเอาท์ดอร์ที่จะมีพนักงานทำหน้าที่นำสัตว์เลี้ยงออกมาวิ่งเล่นทั้งเช้าและเย็นแต่หากต้องการบริการพิเศษก็ยังมีบริการอาบน้ำสปาเตรียมพร้อมให้อีกด้วยส่วนอาหารนั้นเจ้าของต้องนำมาด้วยเพื่อสุขลักษณะที่ดีของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวซึ่งทางโรงแรมจัดให้เป็นเรื่องสำคัญมากทุกตัวก่อนเข้าใช้บริการต้องผ่านการตรวจเบื้องต้นว่าไม่มีเห็บหมัดผิวหนังไม่เป็นโรคอีกทั้งผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทุกอย่างของโรงแรมอย่างเป็นออร์แกนิกรวมถึงเตรียมแผนหากสัตว์เลี้ยงป่วยฉุกเฉินก็จะมีทีมสัตวแพทย์เข้ามาดูแลอย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมงอีกทั้งมีบริการถ่ายภาพเคลื่อนไหวส่งให้เจ้าของตลอดเวลาที่นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักหรือจะวิดีโอคอลแบบเรียลไทม์ก็สามารถทำได้เรียกว่าสร้างจุดขายให้แตกต่างจากโรงแรมสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ทั่วไปในท้องตลาดอย่างชัดเจนเพื่อนำสัตว์เลี้ยงแสนรักไปฝากอย่างเป็นหลักเป็นแหล่งและน่าเชื่อถือลูกค้ารู้สึกวางใจที่เมื่อใดเจ้าของสัตว์เลี้ยงไม่อยู่บ้านก็ยังมีสถานที่ที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักอย่างดีที่สุดจากแนวคิดการบริหารงานของคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเอ็ดดี้ฮังที่ทำธุรกิจโรงแรมดังอย่างทอมสันและซีซั่นสยามโฮเทลแม้ไม่ใช่เรื่องงานในภาวะที่เจอมรสุมของโควิด -19 แต่การเปิดบริการรูปแบบใหม่เหล่านี้เป็นการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งในท้องตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่มากขึ้นเพื่อหากลุ่มลูกค้าที่มีแนวทางเฉพาะและมีกำลังจ่ายสมัยนี้ก็เห็นชัดเลยว่าคือทำธุรกิจสมัยนี้มันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับคือตอนนี้คู่แข่งก็เยอะขึ้นเห็นชัดเลยว่าโรงแรมก็เปิดมากขึ้นแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นก็เลย demand and supply ก็เป็นปัญหาตอนนี้ครับก็คือต้องหาอะไรใหม่ๆทำต้องลองดูแล้วก็ take risk ว่าจะ work ไหมก็อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่ต้องคิดด้วยครับก็ต้องขยันทำงานพยายามสู้ไปแล้วก็ลองอะไรใหม่ๆดูครับเพราะว่าสมัยนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยตอน 20-30 ปีก่อนครับ ความแตกต่างของเพชรโฮเทลแบงกอกทำให้มีลูกค้าขาประจำอย่างต่อเนื่องสามารถมาใช้บริการได้ที่ถนนอุดมสุข
ซอย 31 ค่ะ โอ้คุณผู้ชมครับเพชรโฮเทลนั้นดูแล้วหรูหราไม่แพ้กับโรงแรม 5 ดาวสำหรับมนุษย์เลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงมากๆ เพราะว่าคุณเจ้าของนะครับเขารักมากๆ รักสัตว์เลี้ยงของตัวเราเองฉะนั้นก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะให้สัตว์เลี้ยงนั้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับอันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมลองไปนึกดูนะครับว่าโอกาสในการทำธุรกิจที่จะเกาะกระแสกับการเติบโตไปกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั้นมีมุมไหนบ้างก็จะเป็นโอกาสสำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับ